สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับคลิกหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมวันนี้เนี่ยเองจะมาแนะนำสกินแคร์แล้วก็ส่วนผสมที่คุณควรมองหาในแต่ละช่วงวัยนะครับเพราะมาคิดดูดีๆแล้วเนี่ยผิวของเราในแต่ละช่วงวัยก็อาจจะมีปัญหาที่แตกต่างกันและที่สำคัญก็คือการตลาดขายฝันความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการดูแลผิวในแต่ละช่วงอายุก็แตกต่างกันเหมือนกันวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากผิวในช่วงวัย0 ถึง 15 ขวบสำหรับคุณแม่ๆคนไหนที่อยากจะหาสกินแคร์ให้ลูกๆต่อด้วยสกินแคร์วัยรุ่นวัยทำงาน first jobber 15 ถึง 25ต่อด้วยวัยผู้ใหญ่เต็มตัว 25 ถึง 40 และสุดท้ายสกินแคร์คุณพี่ๆวัย 40 บวกด้วยนะครับผิวคนอายุ 0 ถึง 15 เนี่ยเป็นยังไงมาเริ่มจากข้อดีกันก่อนละกันนะครับผิวเด็กเนี่ยจะมีคอลลาเจนเอลาสตินแล้วก็ไขมันเยอะมากๆผิวเลยดูอิ่มฟูเต่งตึงหน้าหยิกหน้าจับหน้าหมันเคี้ยวสุดๆนอกจากนี้เวลาเราอายุน้อยเนี่ยผิวก็จะผลัดเซลล์เร็วมากๆเลยดูเล่นแสงสดใสอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะเหมือนมันมีผิวใหม่ขึ้นมาอยู่ตลอดเวลาแต่ข้อเสียคืออะไรเกราะป้องกันผิวของเด็กๆเนี่ยยังไม่พัฒนาสมบูรณ์แบบโดยทีเดียวมีความบอบบางทำให้แพ้ระคายเคืองง่ายไวต่อปัจจัยภายนอกและผิวเนี่ยอาจจะแห้งได้เพราะนอกจากเกราะป้องกันผิวบางทำให้เกิด trans epidermal water loss หรือว่าการสูญเสียน้ำออกจากผิวแล้วผิวเนี่ยยังผลิตน้ำมันน้อยกว่าผู้ใหญ่ด้วยนะครับถ้าอย่างนั้นส่วนผสมที่ควรโฟกัสในช่วงวัย0 ถึง 15 มีอะไรบ้างจำไว้เลยว่าให้เรียบง่ายเอาไว้ก่อนความที่ผิวยังอ่อนแอเนี่ยจะมีโอกาสแพ้สูงแล้วผิวของเราก็ยังผลัดเซลล์ผิวได้ดีมากๆอยู่นะครับอาจจะยังไม่จำเป็นต้องทำอะไรมากมายเลยมาเริ่มจากอย่างแรกที่จำเป็นกันก่อนนะครับนั่นก็คือ cleanser อิงแนะนำว่าให้หาตัวที่มีสารทำความสะอาดหรือว่า surfactant ที่อ่อนโยนมากๆซึ่งความลับวงการอย่างแรกก็คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องหาสกินแคร์ที่เขียนว่าทำไว้สำหรับเด็กโดยเฉพาะเพราะมันคือการตลาดอย่างหนึ่งถ้าคุณเลือกสกินแคร์เป็นสามารถหาของดีได้ในราคาที่ถูกกว่าและเผลอๆประสิทธิภาพดีกว่าด้วยอย่าง surfactant อ่อนโยนเนี่ยก็มีอยู่ใน cleanser ทั่วไปตามตลาดมากมายเลยนะครับไม่ได้จำเป็นจะต้องเขียนว่าของเด็กเลยยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ CeraVe Hydrating Cleanser ตัวนี้ที่พูดถึงอยู่เป็นประจำเลยเนี่ยก็ใช้แต่สารทำความสะอาดอ่อนโยนมากๆนะครับเป็นตัวเลือกที่เด็กๆก็สามารถใช้ได้นะครับสกินแคร์ต่อไปที่สำคัญมากๆเพอสำคัญที่สุดสำหรับคนกลุ่มนี้เนี่ยก็คือ sunscreen หรือว่ากันแดดงานวิจัยชี้ว่า 80% ของแสง UV ที่คนเราจะเจอทั้งหมดในชีวิตนี้เลยเนี่ยเราจะเจอก่อนอายุ 20 เพราะเด็กมักจะใช้ชีวิตแล้วก็ทำกิจกรรมข้างนอกมากกว่าผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าไม่ทาตอนนี้แล้วจะทาตอนไหนถึงลูกจะบ่นว่าไม่ชอบแต่ก็ต้องทานะครับอิงแนะนำว่าให้คุณแม่แล้วก็คุณลูกหากันแดดแบบ mineral นะครับใช้ฟิลเตอร์อย่างเช่น zinc oxide หรือว่า titanium dioxide เป็นหลักไม่ใช่เพราะว่ามันปลอดภัยต่อร่างกายมากกว่าแบบ chemical นะครับกันแดด chemical ก็ปลอดภัยแต่แบบ mineral ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีโอกาสการแพ้ต่ำนะครับก็เลยเหมาะกับคนที่มีเกราะป้องกันผิวที่ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แต่เช่นเดียวกันไม่ต้องหากันแดดที่เขียนว่าสำหรับเด็กโดยเฉพาะเพราะแม่ๆทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับว่ากันแดดสำหรับเด็กเนี่ยส่วนใหญ่ขาววอกแล้วก็เนื้อแย่มากตัวที่เนื้อบางเบาแล้วก็สบายมากๆที่อิงพูดถึงอยู่เป็นประจำเลยเนี่ยก็คือตัว Celemax Dual Barrier Watery Sun Cream ตัวนี้ราคา490 บาทสำหรับ40 ml เป็นกันแดด mineral ที่ใช้แค่ zinc oxide อย่างเดียวเลยนะครับแต่เป็นเนื้อที่ขาววอกน้อยมากๆเลยนะครับแล้วก็ซึมเข้าผิวได้ดีมากๆมี ceramide complex ช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวแล้วก็ hyaluronic acid ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นด้วยนะครับและที่สำคัญอีกอย่างก็คือไม่มีน้ำหอมด้วยไม่ต้องพกหลายๆหลอดตัวนี้ตัวเดียวทาได้ทั้งบ้านเลยอย่างสุดท้ายที่คนวัยนี้ควรมีก็คือ moisturizer ที่ดีตัวหนึ่งเลือกตัวที่หนาหน่อยนะครับเพราะมันจะช่วยลดการระเหยของน้ำออกจากผิวได้ดีตัวที่แนะนำอยู่เป็นประจำเลยเนี่ยก็คือ Aveeno Daily Moisturizing Lotion สูตรนี้เนี่ยบอกเลยว่าทาได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวมีส่วนผสมของข้าวโอ๊ตช่วยปลอบประโลมผิวลดการคันความแดงแล้วก็ความแห้งได้ดีงามมากๆไม่มีน้ำหอมแล้วก็เหมาะกับเด็กที่แพ้ง่ายสุดๆนะครับความลับวงการอีกอย่างหนึ่งนะก็คือเด็กไม่ควรซื้ออะไรที่มีน้ำหอมเยอะเพราะโอกาสการแพ้จะสูงกว่าผู้ใหญ่อยู่แล้วนะครับซึ่งอิงจะไม่มีวันเข้าใจเลยนะครับว่าทำไมสกินแคร์ที่ทำมาสำหรับเด็กโดยเฉพาะถึงมีน้ำหอมเยอะขนาดนั้นหาตัว fragrance free ยากกว่าที่คิดมากๆไปกันต่อที่กลุ่มคนต่อไปนะครับช่วงอายุ 15-25 ผิวของคนกลุ่มนี้เป็นยังไงบ้างข้อดีคืออะไรรู้ไหมทุกคนในช่วงอายุนี้เนี่ยผิวยังคงผลัดเซลล์ได้เร็วอยู่ก็เลยดูเล่นแสงแล้วก็สดใสคอลลาเจนเอลาสตินไขมันก็ยังมีเยอะผิวก็เลยดูอิ่มฟูนะครับยังไม่มีริ้วรอยเกราะป้องกันผิวก็พัฒนามีความหนาเต็มที่ช่วยลด trans epidermal water loss แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยดูชุ่มชื้นแต่อะไรรู้ไหมทุกคนสุขก็เตรียมไว้เพราะความทุกข์จะตามมาอีกไม่ไกลข้อเสียหลายๆอย่างเริ่มปรากฏตัวให้เห็นในวัยนี้แล้วอย่างแรกเลยนะครับคือฮอร์โมนอาจจะทำให้ผิวผลิตความมันออกมาเยอะบางคนเนี่ยอาจจะเริ่มมีปัญหาสิวแล้วและแน่นอนถ้ามีสิวเมื่อไหร่รอยดำรอยแดงก็จะตามมารังควานต่อด้วยเพราะฉะนั้นสกินแคร์และส่วนผสมของคนวัยนี้ควรจะหน้าตาเป็นยังไงมาเริ่มจาก cleanser กันก่อนนะครับช่วงอายุนี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่หลายๆคนเริ่มมีผิวมันมากขึ้นบางคนก็อาจจะเริ่มแต่งหน้าเป็นครั้งแรกด้วยมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้เสี่ยงต่อการ
อุดตันมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น cleanser เนี่ยควรจะมีความอ่อนโยนแต่มีประสิทธิภาพในการทำความสะอาดได้สูงหน่อยยกตัวอย่างเช่น Ingu Hydrating Gentle Cleanser ก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับและใครที่แต่งหน้าเนี่ยก็อย่าลืมทำ double cleanse นะครับจะใช้เป็น micellar water หรือว่าพวกกลุ่ม oil หรือ balm cleanser ก็ได้เหมือนกันตัวที่อิงจะแนะนำสำหรับคนเป็นสิวมาโดยตลอดเลยเนี่ยก็คือ Bioderma เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเราเลยนะครับหรือว่าตัวนี้นะครับ Curel Makeup Cleansing Gel ก็ดีมากๆเลยเหมือนกันเป็น micellar เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ต้องใช้สำลีถูโอกาสการระคายเคืองแล้วก็การอุดตันก็จะต่ำมากๆเลยขั้นตอนต่อไปก็คือการปกป้องผิวด้วยครีมกันแดดความลับวงการเลยเนี่ยก็คือ 80-90% ของริ้วรอยที่เราจะมีในชีวิตเนี่ยเกิดจากแสง UV หมดเลยนะครับไม่ได้เกิดจากการที่เราไม่ใช้เซรั่มแพงๆตัวหนึ่งการลืมถูน้ำแข็งบนหน้าการไม่กินอาหารเสริมอันนั้นไม่เลยนะครับเพราะฉะนั้นในวัยนี้วัยที่ผิวของเรายังผลิตคอลลาเจนธรรมชาติได้อยู่เนี่ยอย่าเสียเวลาเสียเงินกับพวกสกินแคร์ anti aging อาหารเสริมแพงๆเพราะ anti aging ที่ดีที่สุดณตอนนี้นะครับก็คือการใช้ครีมกันแดดอย่างที่บอกเลยช่วงนี้เป็นช่วงที่เกราะป้องกันผิวของเราเนี่ย develop อย่างเต็มตัวแล้วเพราะฉะนั้นก็สามารถใช้กันแดดแบบ chemical ที่เนื้อดีๆได้เลยนะครับไม่ต้องทนความขาววอกของ mineral sunscreen ลองดูคลิปเก่าๆของอิงได้เลยนะครับว่ามีตัวไหนที่แนะนำได้บ้างต่อไป moisturizer ถ้าให้อิงแนะนำเนี่ยคนวัยนี้ควรจะมองหา moisturizer ที่มีความบางเบาหน่อยถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยอาจจะใช้ยารักษาสิวต่างๆอาจจะคิดว่าต้องโบกอะไรหนาๆหนักๆตลอดเวลาเพราะว่าหน้าเนี่ยอาจจะระคายเคืองแล้วก็แห้งจากสารพวกนี้แต่ความลับวงการอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณแค่ต้องหาส่วนผสมเสริมเกราะป้องกันผิวดีๆซะมากกว่าเนื้อเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องหนักเลยนะครับเผลอๆหนักเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้สิวแย่ลงซะอีกสามารถหา moisturizer เนื้อบางเบาที่มีส่วนผสมพวกนี้ได้แล้วอย่างเช่น Aestura Ato Barrier 360 Hydro Essence ตัวนี้นะครับที่อิงเคยรีวิวไปในวิดีโอ unboxing skincare จากเกาหลีล่าสุดเนี่ยเขามี official shop ในไทยแล้วนะครับอยากให้ทุกคนได้ลองมากคือจริงๆเขาชื่อว่า Essence นะครับแต่ว่าเขาก็ทำงานเหมือนกับ moisturizer นั่นแหละอย่างตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้ Ceramide PC 104ทางบริษัทขายสารเนี่ยเขาชี้ว่ามีประสิทธิภาพเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็เสริมเกราะป้องกันผิวได้ดีมากๆอย่างที่เห็นเลยนะครับเนื้อเป็นโลชั่นเป็นน้ำบางๆใช้ง่ายมากๆเลยเนื้อแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีโอกาสอุดตันต่ำเหมาะกับคนวัยรุ่นที่เป็นสิวสุดๆเลยต่อไปนะครับมาดูส่วนผสมช่วยเรื่องสิวแล้วก็รอยสิวกันบ้างดีกว่าวัยนี้เนี่ยบอกตรงๆว่าเป็นวัยที่หลายๆคนอาจจะยังมีภูมิคุ้มกันพวกการตลาดต่างๆต่ำอยู่โดนป้ายยาแล้วก็โดนกดดันง่ายใครว่าไหนดีก็ต้องซื้อมาลองไหมจนรู้ตัวอีกทีก็คือประโคมสกินแคร์แรงๆเยอะไปหมดจริงๆแล้วความลับวงการอีกอย่างหนึ่งก็คือผิวของเราเป็นอวัยวะที่ฉลาดมากไม่ได้ต้องการอะไรเยอะเลยอิงแนะนำว่าให้ทำ skin cycling นะครับนั่นก็คือการเลือกส่วนผสมทีละตัวและสลับวันกันใช้นะครับเพื่อลดโอกาสการระคายเคืองให้ได้มากที่สุดเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับในวันแรกเนี่ยอิงจะเรียกว่าวันกรดไปทำงานให้หาผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมกลุ่มกรดมาใช้ผลัดเซลล์ผิวซึ่งแบรนด์หนึ่งที่หายไปนานพอควรจนอิงนึกว่าไม่ใช่แค่ลาพักร้อนแต่เกษียณไปแล้วหรือเปล่าแต่จริงๆเขาไม่ได้ไปไหนเลยทุกคนเขาล็อกตัวเองอยู่ในห้องแลบวิจัยอย่างหนักหน่วงไม่อยากให้ใครมารบกวนนะครับก็คือ Eucerin นี่เองต้นปีนี้เนี่ยเขาออกสินค้าสิวใหม่ใน line Pro Acne Solution อิงดูส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะครับคิดว่าเป็นผลงานที่ดีที่สุดที่เขาเคยทำมาใน line นี้เลยแล้วในที่สุดก็ไม่มีน้ำหอมแล้วด้วยทุกคนเขาฟังฟีดแบ็กผู้บริโภคหนึ่งในตัวใหม่ในไลน์นี้นะครับก็คือตัว Eucerin Pro Acne Solution SOS Serum ราคา990 บาทสำหรับ40 ml ก็ต้องขอบคุณทาง Eucerin ที่ช่วยสนับสนุนส่วนนี้ของวิดีโอด้วยนะครับทุกคนฟังส่วนผสมนะครับอย่างแรกเลยมีกลุ่มกรด AHA ตัว lactic acid BHA ตัว salicylic acid แล้วก็ PHA ตัว gluconolactone รวมกันแล้วช่วยผลัดเซลล์ผิวได้ดีมากๆลดการอุดตันในรูขุมขนลดสิวนะครับแล้วก็ยังสามารถช่วยลดพวกรอยที่เกิดจากสิวได้ด้วยแต่สำหรับอิงเนี่ยส่วนผสมที่เด่นมากๆเลยก็คือ Decandyl เพราะมีวิจัยที่น่าสนใจมากๆหลายๆคนจะชอบพูดถึงการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย C. acne ที่ทำให้เกิดสิวแต่ Eucerin เนี่ยเขาวิจัยต่อไปอีกนะครับเขาบอกว่าปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นก็คือการก่อติดกันของพวกแบคทีเรียพวกนี้หรือที่เราเรียกว่า C. acnes biofilm การที่พวกเขาติดกันเป็นฟิล์มเป็นแพรเนี่ยสามารถทำให้เขาทนต่อยารักษาสิวทั่วไปรวมถึงพวกยาปฏิชีวนะต่างๆด้วย Decandyl เนี่ยเป็นส่วนผสมที่สามารถช่วยทำลายพวกฟิล์มพวกนี้ได้ทำให้สามารถรักษาสิวเรื้อรังได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับและนอกจากนี้ก็มีส่วนผสมดีๆอื่นๆที่พวกเราคุ้นเคยจาก Line Pro Acne Solutions อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Lycochalcone A หรือว่าสารสกัดจากรากชะเอมเทศสามารถช่วยลดอาการอักเสบของสิวได้ดีหรือว่า Carnitine ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ชอบมากๆเลยนะครับสามารถช่วยลดความมันแล้วก็คุมความมันได้นานถึง8ชั่วโมงในวันที่2ของ Skin Cycling เนี่ยอิงเรียกว่าวันวิตามิน A ไปทำงานนะครับหยุดใช้ตัวกรดไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็หาส่วนผสมกลุ่มวิตามิน A มาช่วยลดทั้งสิวแล้วก็รอยสิวเพิ่มเติมตัวที่มีงานวิจัยสนับสนุนอยู่เยอะที่สุดในด้านนี้นะครับก็คือ Adapalene
Vaseline ขายอยู่ในชื่อแบรนด์ Different หรือว่า Retinoic Acid ที่ขายอยู่ในชื่อ Retin A นะครับทั้ง2ก็เป็นยารักษาสิวนะครับต้องปรึกษาคุณหมอก่อนใช้นะครับสุดท้ายในวันที่3นะครับอิงเรียกว่าวันหยุดวันลาพักร้อนนะครับอย่างที่ชื่อบอกเลยวันนี้เนี่ยหยุดใช้กรดแล้วก็หยุดใช้วิตามิน A ใช้แค่ cleanser กันแดดแล้วก็ moisturizer basic อย่างเดียวแล้วในวันต่อมาก็ค่อยเริ่มต้นไซเคิลใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งแน่นอนว่า skin cycling routine เนี่ยเป็นอะไรที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมถ้าคิดว่า routine แรงไปอย่างเช่นในวันแรกเนี่ยแทนที่จะใช้กรดเป็นขั้นตอน leave on ก็อาจจะหากรดในขั้นตอน wash off หรือว่าโฟมล้างหน้าก็ได้เหมือนกันตัว Eucerin Pro Acne Solution 3x Treatment Gel to Foam Cleanser ราคา700 บาทสำหรับ150 ml มีส่วนผสมของ Salicylic Acid 2% แล้วก็ใช้กรด AHA ตัว Glycolic Acid แล้วก็ PHA ตัว Gluconolactone เนื้อก็จะเป็นเจลที่ถูกขึ้นมาเป็นฟองนะครับมีผลทดสอบเรื่องการลดสิวเหมือนกันมาลุยกันต่อที่ผิวคนอายุ 25-40 เป็นยังไงบ้างข้อดีนะครับก็คือผิวผลิตน้ำมันน้อยลงปัญหาสิวก็น่าจะเริ่มดีขึ้นนะครับแต่ข้อเสียก็คือผิวผลัดเซลล์ช้าลงทำให้ดูหมองดูไม่เล่นแสงและไม่สดใสเหมือนแต่ก่อนเมื่อวันที่ชีวิตเดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยนคอลลาเจนอิลาสตินและไขมันก็เริ่มลดลงผิวมี volume loss ดูอิ่มฟูน้อยลงและริ้วรอยก็ชัดขึ้นในขณะเดียวกัน natural moisturizing factors ก็น้อยลงกรอบป้องกันผิวบางลงนะครับมี trans epidermal water loss มากขึ้นบวกกับผิวที่ผลิตน้ำมันน้อยลงอยู่แล้วเนี่ยก็เลยเริ่มทำให้ผิวแห้งเพื่อซ้ำเติมเข้าไปอีกผิวโดนแสง UV สะสมมากขึ้นทำให้เริ่มเป็นฝ้าแล้วก็รอยดำส่วนผสมและสกินแคร์ที่คนกลุ่มนี้ควรจะโฟกัสเนี่ยมีอะไรบ้างมาเริ่มจาก cleanser กันก่อนเลยนะครับจริงๆก็อยากจะให้ใช้ cleanser ที่มี surfactant อ่อนโยนเหมือนกันนั่นแหละโดยเฉพาะใครที่เริ่มมีอายุมากขึ้นเรื่อยๆผิวก็จะผลิตความมันน้อยลงเรื่อยๆยิ่งต้องรักษาความมันที่น้อยนิดตรงนี้ไว้ให้ดีเลยพวก cleanser ที่ได้อธิบายไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องใช้ cleanser ในช่วงตอนเช้านะครับเก็บรักษาน้ำมันพวกนี้เอาไว้ล้างด้วย cleanser แค่ตอนเย็นเท่านั้นส่วนใครแต่งหน้าเนี่ยอิงแนะนำว่าให้ใช้ oil หรือว่า balm cleanser ที่มีน้ำมันดีๆช่วยบำรุงผิวด้วยตัวโปรดตลอดการของอิงนะครับก็ยังคงเป็นตัว Beauty of Choson Radiance Cleansing Balm ตัวนี้เขาใช้น้ำมันลำข้าวที่ช่วยบำรุงผิวได้ดีมากๆล้างแล้วไม่แห้งตึงแต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันทิ้งพวกฟิล์มเคลือบผิวเอาไว้เลยมาถึงขั้นตอนการปกป้องผิวจากแสงแดดนะครับสำหรับคนอายุนี้เนี่ยอิงแนะนำว่ากันแดดอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอเพราะผิวบางไวต่อแสงไวต่อการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำมากๆควรจะหาสารต้านอนุมูลอิสระมาเพิ่มด้วยนะครับแนะนำว่าให้ลองเข้าวงการวิตามินซีอย่างเช่น ascorbic acid ดูนะครับใช้ทุกเช้าก่อนขั้นตอนกันแดดเพราะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับสามารถช่วยปกป้องผิวจากความเสียหายของแสง UV ได้ดีตัวอย่าง Hermitage C Signature 27.5 นะครับหรือว่า CeraVe Skin Renewing Vitamin C Serum ก็ดีมากๆเลยเป็น ascorbic acid 2 ตัวที่ใช้ง่ายมากๆนะครับลองไปดูรีวิวเก่าๆของอิงได้เลยถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่อิงพูดถึงในวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวอิงจะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเช่นเคยนะครับส่วนกันแดดเนี่ยคนในอายุนี้สามารถใช้แบบ physical chemical hybrid จะใช้แบบไหนก็ได้เหมือนกันหมดเลยแค่หาตัวที่ชอบเนื้อมากที่สุดแล้วก็สามารถใช้ได้ต่อเนื่องทุกวันก็เพียงพอแล้วนะครับต่อไปขั้นตอน moisturizer น่าจะเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดแล้วสำหรับคนกลุ่มนี้ความลับวงการอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากเอาไว้เลยนะครับก็คือไม่จำเป็นจะต้องซื้อ counter brand หรือว่าอะไรที่ราคาสูงเลยจากประสบการณ์เองนะครับคนมีอายุบางคนเนี่ยจะชอบพูดว่าถ้าไม่แพงเนี่ยเอาผิวพี่ไม่อยู่หรอกนะใจเย็นก่อนนะครับความจริงที่ต้องรู้ก็คือสกินแคร์ไม่ได้แยกตามอายุเลยส่วนผสมที่เหมาะที่สุดสำหรับคุณหาได้ในทุกราคาจริงๆแค่ต้องดูส่วนผสมเป็นหลักนะครับอย่าง moisturizer เนี่ยตัวหนึ่งที่บอกได้เลยว่ามีส่วนผสมที่ครบมากๆสำหรับคนมีอายุเนี่ยก็คือ Ingu Deep Repair Cream ตัวใหม่ตัวนี้นะครับมีทั้ง ceramide มีทั้ง petrolatum sweet almond oil squalane ทั้งหมดนี้ใส่มาเปอร์เซ็นต์สูงทั้งนั้นเลยสามารถเป็น occlusive ช่วยปิดผิวนะครับลด trans epidermal water loss หรือว่าการระเหยของน้ำออกจากผิวได้ดีมากๆมี Pentavitin Propanediol แล้วก็ Glycerin เปอร์เซ็นต์สูงเช่นกันสามารถช่วยเติมน้ำแล้วก็ดึงน้ำเข้าผิวทำให้ผิวดูอิ่มฟูแล้วก็ลดพวกริ้วรอยตื้นๆด้านบนได้ดีนะครับต่อไปมาดูส่วนผสมที่ช่วยพวกริ้วรอยแล้วก็ฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆกันบ้างเดี๋ยวอิงจะแนะนำเป็น routine skin cycling เช่นเดียวกันเลยวันแรกวันกรดไปทำงานนะครับควรจะหากรดมาช่วยทำให้ผิวเรียบเนียนมากขึ้นกรดตัวที่มีงานวิจัยสนับสนุนมากที่สุดสำหรับริ้วรอยแล้วก็จุดด่างดำเนี่ยก็คือ AHA ตัว Glycolic Acid นะครับเพราะเขามีขนาดโมเลกุลเล็กสามารถเดินทางลงไปได้ลึกนะครับตัวที่ชอบมากและแนะนำมาโดยตลอดเลยนี้ก็คือ Beauty of Choson Green Plum Refreshing Toner ราคา540 บาทสำหรับ150 ml ตัวนี้เขาใช้ Glycolic Acid 2% บวกกับ Salicylic Acid 0.5% นะครับช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวมีความเรียบเนียนมากขึ้นและเป็นตัวที่ใช้ง่ายสบายผิวมากๆอ่อนโยนสุดๆเพราะมีสารสกัดจากลูกพรุนน้ำข้าวสารสกัดพวกนี้เนี่ยช่วยปลอบประโลมผิวได้ดีมากๆเลยนะครับทำให้ลดการระคายเคืองของกรดทาแล้วผิวเนี่ยไม่รู้สึกแสบๆยิบๆนะครับห
และเนื้อก็เป็นน้ำเหลวๆชุ่มชื้นซึมง่ายไม่หนึบผิวนะครับแล้วก็ไม่มีน้ำหอมด้วยวันที่2นะครับหยุดใช้กรดก่อนแล้วก็ไปที่วิตามิน A แทนวิตามิน A สำหรับคนมีอายุควรจะเป็นตัวไหนคำตอบคือไม่ใช่วิตามิน A ตัวอะดาปาลีนที่คนเป็นสิวใช้เพราะตัวนั้นวิจัยเรื่องริ้วรอยยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับตัวที่ดีกว่าสำหรับทั้งริ้วรอยและก็จุดด่างดำก็คือ retinoic acid หรือว่า retin A ที่เป็นยานะครับควรปรึกษาคุณหมอก่อนใช้หรือถ้าอยากหาอะไรที่ไม่ใช่ยาสามารถซื้อได้ในสกินแคร์ทั่วไปเนี่ยให้ลองหา retinol ดูนะครับตัว Ingrid Green Tea Retinol Repair Shot ตัวนี้ก็ดีมากๆเช่นกันใช้ retinol รูปแบบ encapsulated นะครับมีความอ่อนโยนมากๆเลยแล้วก็ใส่มาให้เต็ม max dose 3% เลยมีงานวิจัยสนับสนุนเยอะมากๆเรื่องริ้วรอยนะครับแล้วก็มี matrixyl synthetic 2% ด้วยนะครับเป็นเพปไทด์ช่วยกระตุ้นคอลลาเจนทำให้ริ้วรอยดูจางลงนะครับในวันที่3วันลาพักร้อนให้หยุดใช้ทั้งกรดและวิตามิน A ใช้แค่ cleanser moisturizer แล้วก็กันแดดอ่อนโยนอาจจะมีวิตามิน C ตัว ascorbic acid ได้อยู่นะครับแล้ววันต่อมาก็ให้เริ่มต้นไซเคิลใหม่อีกรอบนึงขอเน้นว่าวิตามิน A คนตั้งครรภ์ไม่สามารถใช้ได้เดี๋ยวยังไงจะมาทำคลิปแนะนำสกินแคร์รูทีนสำหรับผู้หญิงตั้งครรภ์ให้อีกทีหนึ่งละกันนะครับสุดท้ายนะครับมาดูผิวช่วงอายุ40บวกกันบ้างข้อเสียก็คือผิวเนี่ยผลัดเซลล์ช้าลงไปอีกทำให้ดูยิ่งหมองแล้วก็ไม่เล่นแสงจนบางครั้งคนเราไม่ทันได้ตระเตรียมหัวใจคอลลาเจนอิลาสตินและไขมันเริ่มลดลงอีกเริ่มมีกระดูกที่สูญหายผิวยิ่งดูมี volume loss ดูอิ่มฟูน้อยลงนะครับแล้วก็ริ้วรอยดูชัดขึ้นในขณะเดียวกันเกราะป้องกันผิวก็ยิ่งบางลง trans epidermal water loss แย่ลงนะครับบวกกับผิวเนี่ยผลิตน้ำมันน้อยลงมากๆเลยทำให้ผิวแห้งสุดๆและแน่นอนแสง UV ก็สะสมมากยิ่งขึ้นทำให้เป็นฝ้ากระรอยดำชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูจากเทรนด์แล้วเนี่ยสังเกตได้ว่าการดูแลจะค่อนข้างคล้ายกับคนที่มีอายุ 25-40 เลยใช้ active ingredient เหมือนกันหมดวิตามิน C วิตามิน A กรด AHA moisturizer กันแดดแล้วก็ cleanser แต่อยากจะให้เน้นการป้องกันแสงแดดเป็นหลักเลยแนะนำว่าให้เลี่ยงแดดให้ได้มากที่สุดนอกจากกันแดดแล้วเนี่ยอาจจะต้องใช้พวกร่มเสื้อกัน UV ต่างๆนาทีนี้เขาต้องมาแล้วแหละ และนี่ก็คือ complete guide นะครับเป็น experiment การจัดรูทีนการจัดส่วนผสมตามช่วงวัยดูนะครับอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยเข้าใจคอนเซปต์การใช้สกินแคร์ได้ง่ายยิ่งขึ้นแต่สุดท้ายแล้วก็อยากฝากเอาไว้ด้วยนะครับว่าผิวของเราแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเราอาจจะเป็นคนวัยเด็กที่มีผิวแห้งอาจจะเป็นคนมีอายุเยอะที่ผิวมันก็ได้และแน่นอนทั้งพันธุกรรมแล้วก็ lifestyle factor ต่างๆก็สามารถส่งผลต่อผิวของเราได้หมดเลยก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะสามารถนำความรู้พวกนี้ไปปรับใช้เองได้เลยถ้าเกิดเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้เนี่ยก็อย่าลืมกด like subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับก็จะมีความหมายมากๆเลยสำหรับอิงสำหรับนี้ก็ขอบคุณมากๆเช่นเคยนะครับที่อิงได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับบ๊ายบาย